สวัสดีครับคลิปนี้ผมเอา DC วัตต์มิเตอร์มารีวิวให้ชมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นเคสยางนะครับค่อนข้างสวยนะเป็นยางออกแข็งแข็งเหมือนพลาสติกเลยนะครับด้านล่างระบายอากาศด้วยสวยสายไฟเป็นเส้นใหญ่ครับตัวนี้เป็น4สแควร์มิลลิเมตรนะครับสำหรับกำลังไฟสูงเลยนะผมเอามาแล้วผมก็ต่อแจ็คแบบ XT60 นะครับเพื่อที่จะสามารถเอาไว้เชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับผมทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ซึ่งตรงนี้เป็นตัวแปลงเราสามารถที่จะกลับด้านได้ไฟเข้าด้านนี้ออกด้านนี้หรือว่าถ้าเกิดเข้าเป็นแบบหัวตัวผู้เราก็เอามาเสียบกับตัวเมียถ้าเป็นแบบหัวตัวเมียก็เอาเสียบตัวผู้ประมาณนี้นะครับผมมีตัวแปลงทั้งสองฝั่งเลยก็สลับใช้งานได้เป็นไอเดียของการประยุกต์ใช้นะครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าไฟเข้าเป็นหัวจากซอสซึ่งเป็นแบตเตอรี่มันจะเป็นหัวคล้ายๆแบบนี้นะครับออกมาแบบนี้คุณก็เอามาเสียบใช้ได้เลยก็วัดได้หรือถ้าเกิดว่ามีการออกแบบผิดพลาดเป็นหัวอีกแบบนึงนะครับก็สามารถใช้งานได้นี่เป็นไอเดียนะผมเอามาทดสอบให้ชมแล้วก็เอามาแนะนำด้วยนะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะดีกว่าตัวที่แล้วซึ่งเป็นสีน้ำเงินก่อนที่จะไปลองวัดโซลาร์เซลล์นะครับเรามาลองกับแบตเตอรี่ก่อนผมจะลองทดสอบโวลต์ให้ชมนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนิ่งหรือเปล่านะครับผมก็มีตัวแปลงค่อนข้างเยอะเนี่ยครับแปลงมาเป็นแบบนี้เลยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาออกได้ครับผมมีตัวแปลงแบบ Y ก็คือมา1ออก2ผมจะเทียบกับตัวสีน้ำเงินให้ด้วยเป็นคลิปต่อไปคลิปนี้แยกเป็นตัวนี้ให้ชมนะครับติดตามชมได้เลยเดี๋ยวจะมาต่อเนื่องกันคลิปนี้ก็มาดูว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเฉพาะตัวนี้เลยผมต่อแบบนี้สังเกตดูด้านหน้าของเขานะครับซอสก็คือไฟเข้าด้านนี้เป็นอนุกรมเลยนะครับแล้วก็ออกด้านนี้ซึ่งเป็นโหลดนะครับเป็นยี่ห้อ 150A เข้าใจว่านี่คือยี่ห้อนะโดยรวมสวยมากนะครับมีตัวต่อด้านข้างด้วยตัวนี้ผมยังไม่ทดสอบนะก็ค่อยๆขยายความค่อยๆศึกษาแล้วเอาความรู้ที่ได้มาทำเป็นคลิปในช่อง YouTube ด้วยจะเป็นเพลย์ลิสต์ของโซลาร์เซลล์เลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การติดทดสอบเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังเตรียมการติดที่บ้านอยู่นะครับโดยแผงของ Solar PPM เป็นแผงยี่ห้อไทยนะครับผมก็จะมีอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Power MR นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ประกอบเองจะทำเป็นซีรีส์เลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมได้เลยมาดูคู่มือนิดนึงคู่มือที่ได้รับมาพร้อมกับตัวนี้เป็นสีนะผมรู้สึกว่าดูดีกว่าตัวที่แล้วเยอะเลยตัวที่แล้วเป็นคู่มือขาวดำด้วยเหมือนของปลอมยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นเขียนว่า 150A เหมือนกันนะครับคู่มือตัวนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาเพื่อเรียนแบบแล้วก็ตัวนั้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมาดูตัวใหม่กันนี่เป็นคู่มือตัวเก่าครับจะเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยตัวนี้เป็นสีค่อนข้างสวยครับที่เขาเขียนการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อแบบปกติที่ผมต่ออนุกรมก็จะเป็นแบบนี้แบบแรกนะครับ testing load วัตต์มิเตอร์ตั้งแต่ 4.8 โวลต์ถึง 60 โวลต์นี่คือเลนส์ของเขาเชื่อมต่อแบบนี้เลยฝั่งซอสแล้วก็โหลดนะครับแบบนี้ที่ผมต่อเมื่อสักครู่นะครับคุณสามารถดูตามคู่มือไดอะแกรมได้วิธีต่อแบบต่างๆนะครับจะมี2ฝั่งให้สังเกตสำหรับคนที่จะใช้งานแต่ละประเภทเนี่ยลองศึกษาดูส่วนผมเพิ่งกำลังศึกษาจริงๆแล้วผมก็เอามาต่อเพื่อที่จะวัดในส่วนของโวลต์ทั่วๆไปต่ออนุกรมนี่แหละครับผมเอามาวัดพลังงานของการจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มายังชาร์จเจอร์แล้วก็จากแบตเตอรี่มายังชาร์จเจอร์เท่านั้นเองนะครับเบื้องต้นก็เอามาทดสอบมาใช้งานประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้งานแอดวานซ์เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ใช้งานตรงนี้น่าจะมีความถนัดมากกว่าผมอีกนะครับอันนี้ก็เอามารีวิวไว้ในช่อง YouTube เผื่อคนค้นหามาก็อาจจะมาเจอคลิปที่เป็นวิธีการใช้งานแบบง่ายๆที่ผมแนะนำเอาไว้นะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะมีแบตเตอรี่สำหรับ UPS อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ถอดออกมาจากตัว UPS นะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงนะเพื่อวัดแค่โวลเทจเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสายเล็กๆนี่นะครับจ่ายกำลังไฟไม่เยอะตัวนี้สังเกตดูตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจ่ายไฟออกมาที่ 13.27 โวลต์ไม่ได้จ่ายไฟสังเกตดูตอนนี้รู้สึกว่ากระแสไม่วิ่งแล้วนะครับ
ตอนแรกเข้าใจว่ากระแสวิ่งออกจากแบตเตอรี่มาเพื่อที่จะเข้าสู่ตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะมีคาปาซิเตอร์อยู่ด้านในเขาก็น่าจะเก็บประจุอยู่นะครับอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยมีกระแสวิ่งตอนนี้ก็โหลดไม่ได้ต่อทุกอย่างควรจะหยุดนิ่งครับจะมีแค่โวลต์ตกค่อมเท่านั้นเองซึ่งโวลต์ตกค่อมของก้อนนี้ก็คือ 13.27 นะครับตัวนี้เป็น LFP ก็คือลิเธียมฟอสเฟตนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะนิ่งๆนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าตัวสีดำใช้งานได้ดีนะเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ค่อนข้างดูต่างกันลิบลับเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีการจ่ายไฟหรือเปล่าโอเคไม่มีครับแต่มีแค่โวลต์ตกคล่อมนะครับ 12.24 โวลต์ก็นิ่งๆนะครับสลับกันนิดหน่อยไม่ได้วิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนตัวนั้นเดี๋ยวเราไปใช้ตัวนี้วัดโซล่าเซลล์กันผมรู้สึกว่าเขาทำงานได้ดีและอีกอย่างหนึ่งค่าน่าจะแม่นยำกว่าตัวที่แล้วด้วยแล้วคลิปหน้าผมจะมาเปรียบเทียบตัวนี้ให้ชมนะครับตัวนี้โดยรวมดูดีมากตอนที่คุณซื้อเนี่ยคุณจะได้แบบหัวตัดมาโดยที่ไม่มีแจ็ค XT60 นะครับ XT60 เนี่ยได้มาทีหลังผมบัดกีใส่แล้วก็ใส่ท่อหดแบบนี้ค่อนข้างที่จะเราโอเคแล้วล่ะเอาไว้ใช้งานนะครับท่อหดจริงๆก็บัดกีแล้วทำเองได้เลยส่วนตัวสายเนี่ยก็รองรับกระแสสูงระดับหนึ่งนะครับเป็น DC ไม่เกิน60โวลต์นะครับสามารถที่จะใช้กับ DC ได้อย่างเดียวนะมาลองทดสอบวัดไฟจากโซลาร์เซลล์กันนะครับเพื่อที่จะดูว่าการใช้งานเป็นยังไงผมมีการต่อกับโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้เพื่อเป็นฝั่งซอร์สฝั่งต้นทางนะครับไฟมาจากทางโซลาร์เซลล์แล้วก็ตอนนี้จากโซลาร์เซลล์22โวลต์นะครับเราจะต่อเพื่อเอาพุตไปหาแบตเตอรี่นะครับฝั่งขวาเพื่อไปหาแบตเตอรี่ไฟก็จะวิ่งจากโซลาร์เซลล์มาเข้าทางซ้ายแล้วก็ออกไปทางขวาไปยังชาร์จเจอร์นะครับตัวชาร์จเจอร์ตอนนี้คอนโทรลแบตเตอรี่อยู่ที่11โวลต์เขามีการดรอปตัวโวลต์ลงเพื่อให้เข้ากับระบบนะครับแล้วก็จะเห็นว่ากำลังอยู่ที่ 0.7 วัตต์นะครับตอนนี้ก็ประมาณ10วัตต์ใกล้เคียงกันครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่ใช่ 5-6 เท่าแบบตัวสีน้ำเงินที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ผมเปรียบเทียบให้ชมมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับถามว่าผิดเพี้ยนได้ไหมมันก็นิดเดียวนิดหน่อยนะครับแต่พอวัดเทียบกันเยอะๆเนี่ยมันจะเห็นความชัดเจนและถูกต้องมากกว่าผมจะลองต่ออีกครั้งนะครับแล้วก็ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์แผงที่2นะครับผมมีแผงเล็กด้วยซึ่งแผงเล็กเนี่ยสังเกตดูตอนนี้ไม่มีแดดนะฟ้ามีแค่แสงสว่างนะครับมาดูกันเขาสร้างกำลังไฟอยู่ที่ 3.9 วัตต์นะครับตอนนี้ก็ได้มาเล็กน้อยประมาณ 0.34 แอมป์นะครับด้านบนซ้ายนะมาดูกันว่าตัวเครื่องที่เป็นชาร์จเจอร์จะดีเทคได้ไหมไม่ได้ครับเหมือนชาร์จเจอร์เขารับไปแล้วเขาก็ค่าไม่ขึ้นมันดูน้อยไปสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้กันนะครับผมไปดูในช่อง YouTube ช่องอื่นๆมาก็ค่อนข้างเห็นเยอะมีทั้งเอามาวัดโซลาร์เซลล์มีทั้งเอามาวัดความต่างศักย์มีเอามาวัดกระแสอื่นๆเยอะแยะมากมายเป็นรุ่นที่คนนิยมนะครับรุ่นตัวนี้มาพร้อมสายใหญ่ที่เป็นสาย4 สแควร์มิลลิเมตรดูดีมีความมั่นใจในการใช้งานนะครับแล้วก็ดูปลอดภัยกรณีรับกระแสเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆมาแนะนำผมซื้อตัวแรกมาแล้วไม่พอใจก็เลยซื้อตัวที่2นะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคมากๆสายเส้นใหญ่แล้วก็ดูดีระบายความร้อนได้นะครับถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆมายืนยันมารีวิวชมนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ